รับสัญญาณเตือนนั้นเช่นกันแล้วมันมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มากมีประโยชน์มากก็เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราสร้างศรัทธาของเราได้เข้มแข็งขนาดนั้นสัญญาณเตือนของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกิดขึ้นจริงมีจริงอย่างแน่นอนมุสลิมผู้ที่มีศรัทธามีอีหม่านที่ชัดเจนและถูกต้องที่รับการกล่อมเกลาที่ได้รับการขัดเกลานั้นเขาจะคิดได้ทันทีเลยว่าสัญญาณเตือนที่มันเกิดขึ้นนั้นพร้อมจะตายแล้วหรือยังสัญญาณเตือนที่มันเกิดขึ้นนั้นทำดีมากพอไหมสัญญาณเตือนที่มันเกิดขึ้นนั้นทำอะไรผิดไว้บ้างที่มันจะเกิดขึ้นโดยฉับพลันบัตตะตันหมายถึงเกิดขึ้นโดยฉับพลันเกิดขึ้นโดยฉับพลันก็คือไม่มีเวลาสั่งเสียไม่มีเวลาแก้ไขไม่มีเวลาบอกกล่าวไม่มีเวลาที่ขอนิดขอหน่อยไม่มีบาสตตันมันเกิดขึ้นโดยฉับพลันเพราะฉะนั้นเวลามันเกิดขึ้นกับผู้ศรัทธาต้องมั่นคงคำว่าผู้ศรัทธาที่มั่นคงก็คือได้บวกอย่างแน่นอนนะครับพวกเราทั้งหมดต้องคิดประเด็นนี้และไม่ได้บอกให้เรายอมจำนนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่ได้คิดแก้ไขไม่ได้คิดป้องกันอันนั้นคนละประเด็นนะครับคนละเรื่องนะอย่าไปปนกันนั้นคนละเรื่องวิถีของการดำเนินในโลกนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าจงเรียนรู้ใช่ไหมครับอิกรอบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักจงเรียนรู้แต่เรียนรู้ด้วยจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องก็คือต้องเรียนรู้จากอำนาจอันเบื้องบนก่อนก็คือด้วยพระนามของพระผู้เป็นของเจ้าการเรียนรู้ในลักษณะตรงนี้หมายความว่าไงวิทยาการที่มันเกิดขึ้นจะต้องเป็นวิทยาการหรือศาสตร์ที่ตอบสนองต่ออำนาจอันยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ไม่ใช่อำนาจของมนุษย์เข้าใจไหมครับไม่ใช่อำนาจของมนุษย์แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเวลามันมีการท้าทายต่ออำนาจอันเบื้องบนการผลิตวิทยาการสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นก็ตามมีเป้าหมายที่ไม่มุคลิสมีเป้าหมายที่ไม่คลาสมีเป้าหมายที่ไม่บริสุทธิ์ใจแล้วมันก็ตัวนั้นมันก็ฟีดแบ็กแล้วมันก็กลับมาสู่อะไรเป็นภัยพิบัติของมนุษย์เองเพราะนั่นคือการทำลายล้างแต่เมื่อใดก็ตามที่มุสลิมย้อนกลับไปในสมัยนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลาตุวะสสลามมุสลิมยิ่งใหญ่ที่สุดมุสลิมมีสิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอำนาจทั้งสองอำนาจอยู่ในมือของมุสลิมคืออำนาจทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อยู่ในมือของนบีสุไลมานชัดเจนไหมครับชัดเจนเพราะฉะนั้นเราไม่ปฏิเสธเราไม่ปฏิเสธวิทยาการศาสตร์สมัยใหม่ต่างๆแต่อันเนื่องจากมนุษย์ต้องถึงคราวถูกทดสอบก็เพราะว่าคุณใช้ศาสตร์สมัยใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นในการทำลายอำนาจอันยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟีดแบ็กที่กลับมันก็คือการทำลายตนเองอิดะซะฮะรัลฟาซาดุฟิลบาริวัลบัฮริบิมากัสบัตอัยดินนัสที่ผมจะพูดต่อไปก็คือเกิดขึ้นจากน้ำมือเราทั้งนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลามันเกิดขึ้นผมว่าพวกเราต้องได้ก็คือคนที่มีจิตวิญญาณที่เป็นมุมินที่เป็นผู้ศรัทธานั้นแน่นอนเหลือเกินสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเตือนอยู่ตลอดเวลามันเตือนว่ามันพร้อมจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้เดี๋ยวนี้ก็ได้วินาทีนี้ก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้พี่น้องไม่ต้องมั่นใจเลยนะครับว่าจะรอดไม่ต้องมั่นใจว่าเราอยู่ในกรุงเทพและแบงคอกแล้วเนี่ยมันจะหลุดมันจะพ้นจากรอยเลื่อนที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นรอบและรับประกันได้ว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นคือสัญญาณเตือนเพียงแต่ว่าสัญญาณเตือนของเรามาแล้วยังไม่ถึงเราต้องเตือนพวกเรากันเองก่อนเราต้องเตือนพวกเรากันเองอยู่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคุณเตรียมตัวพร้อมไหมโลกต้องบุกสลายอย่างแน่นอนโลกต้องสลายไม่ต้องคิดอะไรมากจะสลายในช่วงวัยเราหรืออะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นแน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเตรียมตัวให้พร้อมนั่นเองเพราะฉะนั้นศาสนาแห่งการยอมจำนนถ้าเราสอนตัวนี้ได้จะไม่มีบ่าวคนใดหรือมนุษย์คนใดนั้นเพิ่มอัตราการเกิดกิยามัตให้เร็วขึ้นด้วยกว่าความชั่วของตนเองเข้าใจไหมครับเมื่อใดก็ตามที่เราทำสิ่งที่เลวร้ายมากๆเลวร้ายแบบทุกวันนะครับมันจะไปทำลายระบบที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงวางไว้มันคือระบบแห่งความสมดุลที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้มนุษย์ทุกคนนั้นใช้ประโยชน์ในดุนยานี้อย่างเต็มที่แต่ขออย่างเดียวอย่าทำลายกฎเกณฑ์ที่พระองค์ทรงวางไว้ซึ่งมันเหมาะสมที่สุดสำหรับประชาชาติแล้วมันเหมาะสมที่สุดสำหรับมนุษย์แล้วเข้าใจไหมครับมันเหมาะสมที่สุดแล้วมนุษย์ไปทำลายระบบของมันเมื่อไปทำลายระบบของมันซึ่งเราล้อวางไว้มนุษย์ก็ต้องยอมรับผลของการทำลายระบบนั้นนี่คือความหมายของบิมากัสบัตอัยดินนัสมุสลิมเข้าใจอย่างชัดเจนที่สุดมุสลิมจึงต้องทำตัวดีไงเข้าใจใช่ไหมครับจึงต้องทำตัวดีมนุษย์ถ้ามุสลิมของเราทำตัวไม่ดีมันจะไปทำลายสมดุลที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างไว้ทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างอย่างฟีอัสนินตาคุยก็คืออย่างเหมาะสมของมันไงโลกก็ดำเนินไปของมันจุดดับของดวงอาทิตย์มันก็คงได้เลื่อนเวลาออกไปว่าจุดดับไม่ขยายตัวจนกระทั่งดวงอาทิตย์ดับสลาย
เพราะได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเหมาะสมถูกไหมครับดวงจันทร์ตอนนี้เขาเรียกอะไรนะครับบิ๊กมูนใช่ไหมครับบิ๊กมูนก็คือเวลาดวงจันทร์เนี่ยมันใกล้โลกที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเกิดภาวะปรากฏเขาเรียกบิ๊กมูนถ้าผมไม่ผิดนะครับมูนละถูกแต่บิ๊กนี่ไม่ได้ใจว่าใช้คำว่าบิ๊กมันน่าเป็นบิ๊กมูนก็คือกรณีต่างๆนานาเหล่านี้มันค่อยๆเกิดขึ้นก็คือสัญญาณเตือนดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ไอ้รอยเลื่อนใต้ผิวโลกอะไรที่มันสะสมโลกของเราอยู่บนอะไรนะครับเหมือนอยู่บนเขาเรียกเตาหลอมละลายขนาดใหญ่ๆนะครับเตาหลอมละลายถ้าใช้คำไม่ผิดนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเพราะฉะนั้นถามว่าสิ่งต่างๆนานาแบบนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรมากคิดว่าตายแน่นอนแต่ทว่าต้องเตือนว่าพร้อมไหมนั่นเองแล้วก็จงทำตนให้ยอมจำนนถ้าไม่ยอมจำนนมันจะเกิดอะไรขึ้นนะพี่น้องมันเกิดขึ้นสิพี่น้องถ้าพี่น้องไม่ยอมจำนนพี่น้องก็พร้อมจะทำชั่วได้ทุกรูปแบบนี่คือการไม่ยอมจำนนไงเวลาเราสอนให้ยอมจำนนเราไม่ได้สอนให้ยอมจำนนต่อบุคคลอื่นย้ำนะครับเราไม่เคยมีคำสอนให้ยอมจำนนต่อบุคคลอื่นใครหน้าไหนก็ตามที่มีอวัยวะครบ32เราจะไม่ยอมจำนนกับเขาถ้าเขาไม่ได้ชอบทำไม่ได้ถูกต้องตามทำนองคองธรรมเราจะไม่ยอมจำนนกับเขาแต่เราจะยอมจำนนต่ออำนาจอันเบื้องบนอำนาจอันเบื้องบนบอกว่าคุณจะต้องพวกเราพวกเจ้าทั้งหลายจะต้องดำเนินชีวิตไปแบบคนที่มีอีหม่านทรัพย์สมบัติทรัพยากรทั้งหมดในโลกนี้แสวงหาได้ไม่มีขีดจำกัดไหมก็ไม่มีขีดจำกัดแต่หมายถึงต้องเผื่อหลักการศาสนาเอาไว้ว่าต้องทำอะไรบ้างต้องปฏิบัติหน้าที่ใดบ้างต้องคิดให้ถูกต้องคิดให้ถูกต้องนี่สำคัญที่สุดพี่น้องขออย่างเดียวอย่าทำชั่วเท่านั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันจะดำเนินไปเข้าสู่ระบบของมันซึ่งอาจจะผมใช้คำว่าการกระทำของเราถ้าพี่น้องเข้าใจที่ผมพูดการกระทำของเราทุกคน1 ต่อ 1 เรื่อยๆไปมันอาจจะเป็นการชะลอทุกสิ่งทุกอย่างกิยามะที่เราไม่อยากจะเกิดให้กับรุ่นเรารุ่นลูกเราหรือรุ่นหลานหรือรุ่นเหลนเราก็คิดไปได้นั่นแหละเราไม่รู้หรอกอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เกิดเมื่อไหร่แต่มันก็ชะลอด้วยการทำความดีมันชะลอได้ด้วยการที่เราท่านทั้งหลายนั้นเป็นบุคคลที่เชื่ออัลลอฮ์แบบอิคลาสแบบมุคลิสบริสุทธิ์ใจจริงๆแล้วพี่น้องต้องเชื่อเช่นนั้นนะครับเพราะมีเช่นนั้นแล้วไม่เพียงแต่พี่น้องไม่ได้ช่วยอะไรเลยพี่น้องยังต้องทำลายด้วยเมื่อใดก็ตามที่ความชั่วมันเกิดขึ้นในสังคมผมถึงบอกว่าผมจะต้องเป็นคนหนึ่งที่รณรงค์อย่าให้ผมรู้นะว่าในสังคมของเรานั้นมีความชั่วอะไรที่เกิดขึ้นและไม่ยอมแก้ไขคำว่าอย่าให้ผมรู้นั้นไม่ได้หมายความว่าผมมีศักดิ์และมีสีมีศักดิ์มีสิทธิ์ที่จะต้องจะไม่ใช่แต่หมายความว่าผมก็ไม่ยอมที่จะปล่อยมันให้เกิดขึ้นนั่นเองเพราะผมเกรงว่าผมก็จะเป็นส่วนหนึ่งของมันที่จะต้องรับผิดชอบด้วยก็แค่นั้นเองไม่มีอำนาจอะไรมากกว่านั้นหรอกแต่เป็นอำนาจแห่งการตักเตือนเป็นอำนาจแห่งการชี้นำว่าเราทำตัวนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าสรุปตอนนี้ศาสนาของเราเป็นศาสนาแห่งการยอมจำนนต้องเรียกร้องและเชิญชวนให้จำนนต่ออำนาจอันเบื้องบนเมื่อยอมจำนนต่ออำนาจอันเบื้องบนซึ่งเป็นสัจธรรมนะครับเป็นสัจธรรมใครก็ลบล้างความเชื่อนี้ไม่ได้ก็เพราะเป็นความจริงมันจะลบล้างได้ยังไงนะครับไม่มีทางจะลบล้างความเชื่อนี้มันเป็นสัจธรรมเมื่อยอมจำนนแล้วความชั่วไม่เกิดเมื่อความชั่วไม่เกิดมันชะลอได้ว่ากิยามะซุกรอมันอาจจะเกิดขึ้นอีกสมมติเป็นพันครั้งก็อย่าพึ่งกิยามะกุบรอเลยเพราะเรายังไม่พร้อมนั่นเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสอย่างชัดเจนว่าไอ้ความหมายอิสลามด้วยกับความหมายที่เราพร้อมจะเผยแผ่ออกไปคือการยอมจำนนนั้นต้องนำมาซึ่งความสันตินำมาถึงสลามสันติหมายความว่าไงหมายความว่าสลามสันติไม่ได้หมายถึงว่าปลอดจะเสียงระเบิดลูกระเบิดหรือลูกปืนหรือเสียงอะไรไม่ใช่สลามสันติก็คือมนุษย์ทั้งหมดที่มีชีวิตอยู่นั้นเป็นชีวิตที่มนุษย์พร้อมจะดำเนินชีวิตในฐานะบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างสมบูรณ์แบบได้อย่างบริสุทธิ์ใจได้อย่างสบายใจนี่คือความหมายสลามด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเรายอมจำนนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงสิ่งหนึ่งที่จะเริ่มเกิดขึ้นในโลกของเราหรือในดุนยาหรือเอาง่ายๆในหมู่เก็บของเราเกิดขึ้นความสันติสุขเกิดขึ้นแน่นอนไม่มีเสียงแวบเสียงว้าวไม่มีเสียงอะไรที่มันนิดหน่อยมันก็จะกอดกันอย่างนี้ไม่ใช่มันยังไม่สลามมันยังไม่สันติมันยังไม่ดีก็แสดงว่าเรายังไม่ยอมจำนนต่อศาสนาของพระองค์ถ้าเรายอมจำนนต่อศาสนาของพระองค์ตัวนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้ามีคำถามต่อถ้าเรายอมจำนนแล้วส่วนหนึ่งยังไม่ยอมจำนนก็พูดเขายอมจำนนก็เท่านั้นเองนะครับก็ต้องพยายามเชิญชวนในส่วนตัวนี้สิ่งสำคัญที่สุดไม่ต้องยอมจำนนต่อใครต่ออำนาจอันเบื้องบนพอแล้วอำนาจอันเป็นสัจธรรมอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นและน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะครับน่าจะเป็นสโลแกนประจำตัวเราก็คืออินนีวัจญะตุวะฮิยะลิลลซีฟะตอรัสสมาวาติวัลอาร์ฎฮะนีฟันมุสลิมาวะมาอะนามินัลมุชริกีนนี่คือการยอมจำนนที่สมบูรณ์แบบที่สุดข้าพงนั้นมุ่งหน้า
และข้าพระองค์นั้นมุ่งหน้าสู่พระองค์และเป็นการมุ่งหน้าต่อพระองค์ผู้ทรงสร้างเนรมิตชั้นฟ้าและผืนแผ่นดินเป็นการมุ่งหน้ามุ่งตรงยังพระองค์แบบไม่วอกแวกแบบไม่หันซ้ายหันขวาเขาเรียกวัจจาตุมุ่งใบหน้าของเราสู่พระองค์หมายถึงอะไรยอมจำนวนพร้อมจะยอมจำนวนต่ออำนาจอันเบื้องบนอย่าง100%เขาเรียกวัจจาตุนะครับวัจยะหมายถึงหน้าของฉันหมายถึงใบหน้าของเรายอมจำนวนนั้นฮานีฟันและเป็นการยอมจำนวนที่บริสุทธิ์ที่สุดและเราจะต้องประกาศเราไม่ใช่มุชริกมุชริกหมายถึงคนที่ตั้งภาคีคนที่ตั้งภาคีก็คือพวกเราบอกว่าอ๋อตั้งภาคีหมายถึงอะไรหมายถึงกราบไหว้เจเวตขอเหอะเราไม่มีทางทำอย่างนั้นโดยเด็ดขาดไม่มีทางเป็นไปได้ที่เราจะกราบไหว้เจเวตแต่เจเวตในหัวใจของเราเนี่ยไม่แน่นะเจเวตที่มันก่อรูปจากความบาปของเราที่มันเกิดขึ้นมันท้าทายอำนาจของลอสมาตาลาอยู่ในหัวใจไม่แน่เรายอมแพ้เจเวตตัวนี้ใช่หรือไม่ใช่ผมก็ใช่พี่น้องก็คิดว่าใช่บางเวลาก็ใช่แต่ต้องขจัดว่าอานามินันมุชริกีเราไม่ใช่มุชริกเราไม่ใช่ผู้ตั้งภาคีผู้ตั้งภาคีนี่มันไกลจากการที่เราบอกว่าเราไม่ใช่มุสลิมคือเป็นกาเฟรไม่ใช่ผู้ที่ตั้งภาคีในส่วนตัวนี้ก็คือข้างในนะไอความคิดความรู้สึกที่มันต่อต้านอิสลามความคิดความรู้สึกที่มันต่อต้านอำนาจอันยิ่งใหญ่ของเราความคิดไอความรู้สึกที่พูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟังทั้งที่ยกอายะกุรอานก็แล้วยกฮะดีษก็แล้วไม่ฟังอันนี้แหละเขาเรียกมุชริกอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกลับคืนสู่ตัวนี้แล้วมันจะทำให้แน่นอนผมย้ำประเด็นนี้พูดต้องการบอกอย่างเดียวว่ามันอาจจะชะลอกิยามัสซุกรอให้เกิดขึ้นนานๆครั้งอย่าได้ถี่ขนาดนี้พี่น้องมันหมดแล้วนะครับทุกทวีปมันโดนหมดแล้วมันถี่มากซะจนกระทั่งเรากังวลกระวายใจว่า2012อาจจะถึงกิยามะฮ์นะครับเรากังวลกระวายใจขนาดนั้นก็ชักจะถึงหรือไม่ถึงไม่ใช่ประเด็นสำคัญก็คือเราเตรียมตัวพร้อมไหมที่จะรองรับ